น้องตัวนี้กำลังจะให้สัญญาณว่าอายุสามมาเนี่ยวัดมุทิเทพรามได้เข้าพรรษาเนี่ยพรรษาพุทธศักราช2568เนาะกำลังสิให้สัญญาณบอกว่าจะเป็นเสียงของเสียงเอาวะ1 2 3เนี่ยพี่น้องสัญญาณมาเข้าพรรษาแล้วปีนี้